ครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำนะครับเป็นขวดน้ำ600มิลลิลิตรเป็นขวดกลางนะครับจะนำตัวเนี้ยกลับมาใช้งานกันครับหลังจากที่เราดื่มกันแล้วครับเป็นขยะมากเลยนะครับตัวนี้โอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกขวดน้ำดื่มครับผม